ยไหมคะเปิดปฏิทินแล้วหงุดหงิดเดือนนี้31วันเดือนหน้า30วันแล้วทำไมกุมภาสั้นสุดใครไปขโมยวันมันหรือเปล่าวันนี้ไขปริศนานี้แบบเอาข้อเท็จจริงชนกับตำนานครับใบ้ก่อนคำตอบไม่ใช่แค่คณิตศาสตร์แต่มียำรวมทั้งไสยศาสตร์อัตตาจักรพรรดิและการเมืองเต็มหม้อว้าวเริ่มยังไงดีคะย้อนกลับไปโรมยุคแรกสุดก่อนเลยปฏิทิน10เดือนเริ่มปีที่เดือนมีนาคมรวมทั้งปีแค่304วันส่วนฤดูหนาวอีก61วันไม่ได้นับเรียกกันว่าช่องว่างฤดูหนาวเพราะทำไร่ไม่ได้ออกรบก็ยากเลยเหมือนช่วงเวลาที่ตายแล้วของปีครับโอ้โหปีละ304วันแล้วที่หายไปคือไม่สนใจนับงี้เลยนะคะใช่ครับต่อมากษัตริย์นูมาปอมปิลิอุสเพิ่มมกราคมกับกุมภาให้ครบ12เดือนกลายเป็น355วันแต่ดันวางตามความเชื่อมากกว่าดาราศาสตร์ชอบเลขคี่ไม่ชอบเลขคู่เลยพยายามให้แต่ละเดือนเป็นเลขคี่29หรือ31แต่พอมี12เดือนซึ่งเป็นจำนวนคู่จะบวกให้รวม355เลขคี่ได้ต้องมีเดือนหนึ่งรับบาปเป็นเลขคู่และหวยก็ออกที่กุมภา28วันพอดีครับนี่แปลว่ากลุ่มผ่าสั้นเพราะโชคลางเรื่องเลขคู่ไม่ใช่เพราะใครขโมยวันแก่นเป็นอย่างนั้นครับจากนั้นปฏิทิน355วันก็ยังสั้นกว่าปีจริงประมาณ10วันชาวโรมันเลยใช้เดือนแทรกเมอร์เซโดเนียสบางปีแต่ปัญหาคืออำนาจประกาศอยู่กับนักบวชระดับสูงกลายเป็นเครื่องมือยืดวาระการเมืองเละเทะมากจนปฏิทินคลาดฤดูกาลไปหลายเดือนเลยครับแล้วใครมาเก็บกวาดคะจูเลียสซีซ่าปี46กคซีซ่ารีเซ็ตครั้งใหญ่เปลี่ยนไปใช้ปีสุริยคติ365.25วันเพิ่มอธิกสุรทินทุก4ปีให้กุมภามี29วันในปีพิเศษเพราะเดิมกุมภา28อยู่แล้วปีนั้นยาวถึง445วันเลยถูกเรียกว่าปีแห่งความสับสนก่อนเข้าสู่ปฏิทินจูเลียนที่เป็นระบบขึ้นเยอะครับแล้วตำนานดังที่ว่าออกัสตุสอิจฉาจูลี่เลยไปขโมยวันจากกุมภาให้ออกัสเท่า31วันอันนี้จริงไหมคะเป็นคำถามที่น่าสนุกครับแต่หลักฐานสมัยใหม่ชี้ว่าไม่น่าใช่ความจริงกุมภา28วันมีมาก่อนยุคออกัสตุสแล้วเพราะเหตุผลโชคลางกับคณิตศาสตร์แบบสมัยนูมาสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นจริงคือการสลับวันเล็กน้อยในเดือนช่วงท้ายปีเพื่อให้ออกัสลงตัวเป็น31วันโดยไม่จำเป็นต้องไปดึงจากกุมภาโดยตรงตำนานเลยเล่าเพราะมันฟังลงตัวและช่วยอธิบายว่าทำไมกอไก่สอเสือถึง31วันติดกันนั่นเองครับสรุปคือกุมภาสั้นเพราะโชคลางส่วนคู่หูกอไก่สอเสือ31วันติดกันเป็นผลพวงอัตราการเมืองมากกว่าเนอะถูกต้องครับต่อมาอีก1,000 กว่าปีปฏิทินจูเลียนก็ยังยาวกว่าปีจริงเล็กน้อย365.25 versus 365.242พอสะสมยาวๆเลื่อนไป10วันทางคริสตจักรปวดหัวเรื่องวันอีสเตอร์เลยเกิดปฏิทินเกรกอเรียนปีคศ1582ตัดทิ้น10วันให้ตรงฤดูกาลและเปลี่ยนกฎปีอธิกสุรทินใหม่ทหาร4ลงตัวเป็นปีอธิกแต่ศตวรรษลงท้าย00ไม่เป็นเว้นแต่หาร400ลงตัวแบบนี้จึงแม่นขึ้นมากครับ365.2425วันแล้วทำไมตอนนั้นไม่จัดเดือนให้เท่ากันเลย30วันทุกเดือนจบเพราะเป้าหมายเขาคือให้ปีรวมตรงกับดวงอาทิตย์ไม่ได้ตั้งใจหรือระบบเดือนที่คนใช้มาเป็นพันปีเปลี่ยนทีจะกระทบประเพณีกฎหมายสัญญาวันหยุดมหาศาลสรุปคือใช้ของเดิมที่ใช้งานได้แล้วปรับกฎลีฟเยียร์แทนครับแล้วบ้านเราไทยล่ะคะไทยเริ่มใช้สุริยคติแบบเกรโกเรียนในรัชกาลที่5แต่ยังถือ1เมษาเป็นปีใหม่จนถึงพศ2484จึงเปลี่ยนเป็น1มกราตามสากลทำให้ปีพศ2483มีแค่9เดือนเมษาถึงทคส่วนเกรดจำง่ายเรื่องจำนวนวันเดือนที่ลงท้ายคม31วันยนต์30วันและกุมภา28-29วันเป็นกรณีพิเศษช่วยจำวันได้ไวมากครับสรุปให้หน่อยค่ะ1ประโยคว่าทำไมวันแต่ละเดือนไม่เท่ากันเพราะมรดกซับซ้อนจาก 1. ดาราศาสตร์ปีไม่หาร12ลงตัว 2. ความเชื่อโรมันเรื่องเลขคี่เลขคู่ทำให้กุมภา28 3. อัตราการเมืองยุคจักรพรรดิดีดเดือน31วันติดกันและ 4. การปรับจูนเกรโกเรียนที่แก้ปีรวมแต่ปล่อยจำนวนวันรายเดือนไว้ตามเดิมครับ
โอเค คราวหน้าถ้านับนิ้วจำวันแต่ละเดือนอยู่ เรากำลังท่องประวัติศาสตร์ที่ปั่นป่วน ไม่ใช่สูตรคณิตศาสตร์สวยๆนะคะ ใช่เลยครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ